เนี่ยฮะเฮ้ยบนดังเงี้ยขนาดนี้แล้วเนี่ยฮะเอาหัวลูกได้ไงวะว่าจะเสียลูกไข่วะเนี่ยฮะลูกไข่วะเนี่ยมันเก่งเงี้ยลูกไข่วะเนี่ยแย่นมันลูกไข่วะเนี่ยโอ้โหมันเก่งขนาดมาเร็วมาช่วยโอ้โหลูกชายใครวะมันเก่งจังเลยลูกชายใครวะเนี่ยฮะตัวอ้วนลูกชายใครวะเก่งจังเลยอะซูเปอร์มาเนี่ยนัดมาเนี่ยจากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาของเราสายยานนายโอ้
ยิบชุดแดงกันนะแอนยิบชุดแดงให้เปิดนะครับผมเอาวางไว้หน้าบ้านเลยอะไรก็อะไรมาส่งก็ไม่รู้โอ้ยไหมโอ้ย
คอยมาไม้แจนนี่จะเอาไปเลี้ยงสู้กันเนี่ยแข่งลากน้ำหนักเลยครับอ๋อนึกว่าเอาไปกันมาในเก็ตเจอคนข้างนอกมันเอาไหมเนี่ยเอาครับโอ้โหทำตรงไหนบ้างเนี่ยนะครับทำตรงไหนบ้างเนี่ยนี่พวกก่อเข้ามาซอยนี่ทำอะไรจะทำเมนหลักเนี่ยอ๋อเมนหลักนะครับอะไรแตกหน้า ห้องเป็นแผลหน้ามันกระแทกไอ้นี่กระแทกกับอะไรวะลืมไปละ ห้องเดียวมันทั้งนั้นเลยไง คนละข้อครับ มีห้องบ้างไหมเนี่ย มีครับ ห้องนี่ขายตัวเลยขาย 5,000 ขึ้นไปครับนอนห้องเย็นไหมล่ะ ต้องนอนห้องเย็นไอ้ตัวนี้ต้องนอนธรรมดาได้ตัวใหญ่ต้องนอนห้องแอร์ ร้อนจัดๆมันจะเล่นด้วยความไหมครับต้องไม่ให้มันร้อน